بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على نبينا وحبيبنا ومعلمنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความสันติจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีแด่ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่ได้ติดตามรับฟังสาระวิชาการอิสลามที่เคารพรักทุกท่านครับเราต้องขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงเมตตาเราให้เราได้เป็นบุคคลหนึ่งแหละที่ได้ผูกพันตนเองอยู่กับศาสนาสนใจที่จะรับฟังศาสนาสนใจที่จะปฏิบัติศาสนาเรียนรู้รับฟังเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ดีงามแล้วเราก็พยายามที่จะมามองดูตัวของเราเองไม่ต้องดูคนอื่นไกลดูว่าเราเองนี้ได้ปฏิบัติศาสนาได้รักษาคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากน้อยเพียงใดเพราะท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับความสำเร็จของมนุษย์เราเนี่ยอยู่ที่การที่บุคคลนั้นเขาได้ปฏิบัติรักษาคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักษาคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยสาเหตุการที่เรารักษาคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่แหละอินชาอัลลอฮ์จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราได้รับความรักความเมตตาจากพระองค์ได้รับความเอ็นดูจากพระองค์เพราะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเจ้าของทุกสรรพสิ่งอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ทรงประทานบารอกะห์ประทานสิริมงคลในการดำเนินชีวิตให้กับแต่ละบุคคลเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าวันนี้เรามาทบทวนตัวเราว่ามีอะไรที่เรายังกระทำน้อยไปเพื่อให้อัลเลาะห์ตะอาลาทรงพึงพอพระทัยเราก็เร่งรีบเพื่อจะทำเพิ่มเติมให้มากขึ้นอะไรก็ตามที่เรายังบกพร่องอยู่ทั้งคำพูดการกระทำการกินการดื่มของเราเนี่ยอะไรที่มันยังฝ่าฝืนคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ก็ให้เราพยายามที่จะเลี้ยวกลับมาย้อนกลับมารักษาคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อให้เรานั้นได้รับสิริมงคลได้รับบารอกะห์ในการดำเนินชีวิตเช่นเดียวกันอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ทรงประทานริซกีปัจจัยในการดำเนินชีวิตให้กับแต่ละบุคคลเพราะฉะนั้นการที่เรากระทำประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นที่พอใจของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยริซกีการดำเนินชีวิตของเราปัจจัยยังชีพของเราเนี่ยก็อินชาอัลลอฮ์จะได้มาโดยง่ายจะได้ด้วยมากับมีบารอกะห์มีความเพิ่มพูนคำว่าบารอกะห์หรือสิริมงคลเนี่ยนักวิชาการได้ให้ความหมายว่าซิยาดะตุลคอยรก็คือได้รับความดีงามที่มันเพิ่มพูนหลายต่อหลายครั้งที่เราได้รับเงินจำนวนมากแต่ว่าในเมื่อมันไม่มีบารอกะห์เนี่ยมันก็ทำให้ไม่เกิดความว่าไม่เพียงพอแต่ในหลายๆโอกาสที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้กับเราเนี่ยบางครั้งเงินจำนวนไม่มากนักแต่ว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานบารอกะห์ให้กับเรามันก็เกิดความเพียงพอเกิดความอิ่มเอิบในการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นวันนี้การรักษาคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงถือว่าเป็นสุดยอดหัวใจหรือว่าเป็นแกนหลักในการที่มุมินผู้ศรัทธานั้นจะต้องยึดถือแล้วก็จะต้องปฏิบัติเพราะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่าวะมัยยุตอิลลาฮะวะรอซูละฮูฟะกัดฟาซะฟาวซัลอะซีมาและผู้ใดก็ตามที่เขาได้ภักดีต่ออัลเลาะห์รักษาคำสั่งของอัลเลาะห์แล้วก็ภักดีต่อท่านศาสนทูตของอัลเลาะห์แน่นอนเขาผู้นั้นเขาได้ฟาซะฟาวซัลอะซีมาเขาได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จแล้ววิธีการอย่างหนึ่งจากหลายๆวิธีการแล้วถือว่าเป็นหัวใจของการดำเนินชีวิตของมุสลิมของผู้ศรัทธานั่นก็คือการละหมาดเพราะด้วยกับการละหมาดเนี่ยจะเป็นสาเหตุหลักในการที่ทำให้บุคคลนั้นสามารถรักษาคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แล้วก็จะเป็นสาเหตุทำให้เขานั้นมีริซกีมีปัจจัยยังชีพที่มีความกว้างขวางมีบารอกะห์เมื่อไปอยู่ในหลุมฝังศพบุคคลใดก็ตามที่รักษาการละหมาดบุคคลใดก็ตามที่เขารักษาการละหมาดด้วยกับการมีน้ำละหมาดอย่างสวยงามอาบอย่างถูกต้องอาบอย่างเกลี้ยงและทั่วปฏิบัติละหมาดตรงตามเวลา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายได้มีโอกาสไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดผู้หญิงได้ละหมาดตั้งแต่ต้นเวลาเขาจะพ้นจากอาซาบกุโบรการลงโทษในหลุมฝังศพอินชาอัลลอฮ์ด้วยกับการที่บุคคลหนึ่งได้รักษาละหมาดอย่างถูกต้องตามขั้นตอนตามระเบียบวิธีการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เพียรพยายามนำมาสอนเราเนี่ยจะเป็นสาเหตุให้เขาได้รับบัญชีอามัลบันทึกแห่งความดีของเขาจากทางด้านขวาอินชาอัลลอฮ์ด้วยกับการที่เขารักษาละหมาดอย่างถูกต้องเคร่งครัดจะทำให้เขาผ่านสะพานซิรอตซิรอตนั้นอย่างถูกต้องอย่างรวดเร็วดูดสายฟ้าแลบและอินชาอัลลอฮ์เขาจะได้รับส่วนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเราเอาไว้จากหะดีษของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาซึ่งท่านนบีเนี่ยได้กล่าวถึงเรื่องราวการละหมาดในวันหนึ่งโดยท่านได้กล่าวว่ามันฮาฟะฎออะลัยฮากานัตละฮูนูรันวะบุรฮานันวะนะญาตันยอมัลกิยามะฮ์วะมันลัมยุฮาฟิซอะลัยฮาลัมยะกุลละฮูนูรุนวะลาบุรฮานุนวะลานะญาตุนวะกานะยอมัลกิยามะติมะอะกอรูนวะฟิรเอานวะฮามานวะอุบัยบินคอลัฟบันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดสาระสำคัญของหะดีษนี้ใจความของหะดีษนี้ก็คือว่าท่านนบีได้กล่าวว่าบุคคลใดก็ตามที่เขารักษาการละหมาดอย่างเคร่งครัดดำรงรักษาการละหมาดเริ่มตั้งแต่การอาบน้ำละหมาดอย่างถูกต้องรอคอยเวลาละหมาดแล้วก็เมื่อได้ยินเสียงอาซานแล้วเนี่ยก็กล่าวตามมุอัซซินกล่าวตามผู้ที่อาซานอยู่มุอัซซินกล่าวคำว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรเขาก็กล่าวตามเวลามุอัซซินกล่าวคำว่าฮัยยะลัสศอลาห์เขาก็กล่าวคำว่าลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์เวลาบอกว่าฮัยยะลัลฟะลาห์เขากล่าวลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์แล้วก็กล่าวตามมุอัซซินรอคอยท่านตักบีรอตุลอิห์รอมพร้อมกับอิหมัมรักษาสิ่งที่เป็นฟัรดูสิ่งที่เป็นสุนัตต่างๆนอกจากละหมาดฟัรดู5เวลาแล้วเขาก็ยังกระทำสิ่งที่มันเป็นละหมาดที่มันจะมาเติมเสริมแต่งละหมาดฟัรดูของเขานั้นให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนบีจึงกล่าวว่าผู้ใดก็ตามที่รักษาการละหมาดอย่างครบถ้วนสวยงามเนี่ยแน่นอนการละหมาดนั้นย่อมเป็นนูรรัศมีให้แก่เขาเป็นนูรรัศมีให้แก่เขาแสดงว่าชีวิตของเขานั้นจะมีบารอกะห์มีสิริมงคลอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้ความง่ายดายในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเขาเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายแล้วก็จะมีความอิ่มเอิบในการดำเนินชีวิตเนื่องจากว่าเขารักษาละหมาดเขารักษาคำสั่งของอัลเลาะห์ตะอาลาอัลเลาะห์ตะอาลาจึงรักษาเขาให้เขามีความสุขและละหมาดนั้นก็จะเป็นบุรฮานจะเป็นหลักฐานยืนยันถึงศรัทธาของเขาละหมาดนั้นจะเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือเขาให้รอดพ้นจากการลงโทษในหลุมฝังศพแล้วก็ในวันกิยามะห์นาญาตันยอมัลกิยามะห์จะช่วยให้เขานั้นพ้นจากการลงโทษในวันกิยามะห์และผู้ใดก็ตามวะลิยาดุบิลลาฮ์มินซาลิกขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงปกป้องเราอย่าให้ได้กระทำเช่นนั้นเลยและผู้ใดก็ตามที่ไม่รักษาละหมาดขออัลเลาะห์ตะอาลาได้เพิ่มพูนอีหม่านให้กับผู้พูดเองและท่านพี่น้องได้รักษาละหมาดด้วยเถิดใครก็ตามที่ไม่รักษาละหมาดเนี่ยเขาก็จะไม่มีนูรจะไม่มีรัศมีในการดำเนินชีวิตของเขาการดำเนินชีวิตของเขาแต่ละวันก็ไม่มีความสุขมีแต่ความรีบร้อนมีแต่ความร้อนรนมีแต่ความร้อนรุ่มหัวใจไม่มีความสงบเรื่องราวต่างๆทุกข์ร้อนต่างๆก็จะถาโถมเข้ามาไม่มีนูรไม่มีรัศมีดำเนินชีวิตไปอย่างไม่มีสิริมงคลในแต่ละวันแล้วก็ไม่มีบุรฮานไม่มีหลักฐานที่ยืนยันว่าเขาเป็นบุคคลที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงแล้วก็วันกิยามะห์เขาจะไม่ได้ถูกช่วยเหลือให้รอดพ้นจากการลงโทษของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามิหนำซ้ำในวันกิยามะห์เขาจะได้อยู่พร้อมกับกอรูนเป็นใครกอรูนก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ดำรงชีวิต
ผิดหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยุคสมัยของฟิรเอาน์ในยุคสมัยของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามเขาจะได้อยู่พร้อมกับกอรูนอยู่พร้อมกับฟิรเอาน์แล้วก็อยู่พร้อมกับฮามานแล้วก็อุบัยอิบนุคอลัฟซึ่งเป็นศัตรูบุคคลที่อัลลอฮฺตะอาลามิทรงพึงพอพระทัยในตัวเขาคอยกลั่นแกล้งอิสลามเขาคอยที่จะหยามหมิ่นอิสลามซ่อนเร้นความจริงชังต่ออิสลามไว้ข้างในแล้วก็เผยสิ่งที่หลอกลวงออกมาไว้ข้างนอกอุบัยอิบนุคอลัฟเป็นบุคคลที่อยู่ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามไม่ดำรงรักษาละหมาดเนี่ยเขาจะได้รับแต่สิ่งที่เลวร้ายแล้วก็ในวันกิยามะห์ได้อยู่กับบุคคลเหล่านี้ซึ่งแน่นอนเลยเกินว่าทั้งกอรูนทั้งฟิรเอาและก็ฮามานตลอดจนอุบัยอิบนุคอลัฟเนี่ยเป็นบุคคลที่อัลลอฮฺตะอาลามิทรงโปรดในพฤติกรรมของพวกเขาและผลลัพธ์สุดท้ายหลังจากที่อิสลามได้เรียกร้องเขาแล้วเขาก็ยังฝ่าฝืนอยู่เนี่ยเขาก็จะจมดิ่งอยู่ในการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์เพราะฉะนั้นขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงปกป้องเราทุกคนให้เป็นบุคคลหนึ่งที่รักษาการละหมาดเป็นชีวิตจิตใจของเราเหมือนปลาที่มันขาดน้ำไม่ได้เหมือนนกที่ขาดอากาศไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนกจะบินได้ในอากาศเนี่ยนกต้องมี2 ปีกเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันผู้ศรัทธาเราต้องมีสำนึกในตัวของเราว่าเรามิอาจจะทนอยู่ได้ถ้าหากว่าเราไม่ได้ละหมาดเราจะต้องตั้งใจปลูกจิตสำนึกตัวเราเองลูกหลานของเราภรรยาของเราหรือว่าผู้หญิงก็ต้องคอยตักเตือนสามีของเราตลอดจนบุคคลที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราและพี่น้องร่วมชุมชนของเราเนี่ยทำอย่างไรด้วยเราจะนำสู่การปฏิบัติแล้วก็บอกต่อบุคคลเหล่านี้สิ่งที่จะงดงามมากที่สุดในการตักเตือนก็คือประการแรกก็คือมีจิตใจที่อิคลาสจริงใจต่อเขาเตือนด้วยกับความห่วงใยเตือนด้วยกับเพื่อหวังความพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและที่สำคัญที่สุดก็คือแสดงออกด้วยกับตัวเรานี่แหละเป็นบุคคลแรกที่นำสู่การปฏิบัติเรารักษาละหมาดให้ตรงตามเวลาเราให้ความสำคัญต่อการละหมาดเราให้ความสำคัญให้เกียรติต่อเสียงอาซานเราหยุดกิจกรรมทุกชนิดเมื่อได้ยินเสียงอาซานแล้วเราเข้าสู่การละหมาดเมื่อเราให้ความสำคัญเราทำด้วยกับความอิคลาสบริสุทธิ์ใจเราทำด้วยกับความห่วงใยเราทำด้วยกับการเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วเราก็ขอดุอาให้อัลเลาะห์ตะอาลานั้นให้ผู้พูดได้ยืนหยัดอยู่ในศาสนาให้ตัวเราเองผู้ที่รับฟังเนี่ยได้ยืนหยัดอยู่ในศาสนายืนหยัดอยู่กับการละหมาดแล้วก็ขอดุอาให้กับพี่น้องร่วมสังคมของเราทุกคนอินชาอัลลอฮ์ถ้าหากเรากระทำเช่นนี้ได้เนี่ยเราก็จะเป็นบุคคลหนึ่งละที่ดำรงชีวิตอยู่ด้วยกับนูรรัศมีของอัลลอฮ์แล้วก็ยืนยันถึงการมีศรัทธาของเราและในวันกิยามะห์เราทุกคนจะได้รับความสุขโดย